ดีทุกท่านครับวันนี้พบกับน้าหนุ่ยคุยขยะครับกลับมากันอีกแล้วครับในคลิปนี้นะครับที่บอกกันไว้นะครับว่าทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนี่คือเป็นชั้นรองเท้านะครับเป็นตู้ชั้นรองเท้านะครับผมจากลาซาด้านะครับผมอันนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างแล้วทีนี้จะมานำมา DIY นะครับผมโดยใช้ชิ้นส่วนของตู้รองเท้าเนี้ยจะทำเป็นลักษณะของชั้นวางของครับใช้ในบ้านในอะไรก็คือเราจะแยกชิ้นส่วนนะครับไม่ได้ใช้ทั้งหมดไอตัวผ้าคลุมเราก็ไม่ได้ใช้นะครับผมตัวข้อต่อนี้จะเป็นข้อต่อตัว L ครับข้อต่อ3ทางนะครับเราจะใช้ทั้งหมด16ตัวนะครับผมแล้วก็ตัวยาวใช้ทั้งหมด8ตัวนะครับผมแล้วก็ตัวสั้นก็8ตัวนะครับผมส่วนในข้อต่อระหว่างชั้นจะใช้ทั้งหมด16ตัวนะครับเป็นต่อแต่ละชั้นทั้งหมดมันจะได้ทั้งหมด3ชั้นวางนะครับผมยังไงติดตามชมกันนะโอเคครับจากชั้นวางรองเท้าครับผม